สวัสดีท่านผู้ชมล่าสุดนะท่านผู้ชมฝนได้ทำการตกลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเออทีมงานเราก็ทำงานจนเสร็จนะพี่น้องเฮ้ยกระเบื้องหมดนะฮะแจ้งข่าวคราวนะท่านกระเบื้องหมดไม่เสร็จนะท่านผู้ชมนี่เราปูกระเบื้องฝั่งโน้นสำเร็จแล้วทุกท่านนี่ฝั่งนี้สำเร็จแล้วทุกท่านนี่เหลือนิดนึงเหลือฝั่งนี้นี่เหลือแปะใส่ฐานพระนี่นะครับแล้วก็เหลือตรงนี้นะทุกท่านนี่เหลือมุมนี้นะเหลืออีก2 แผ่นนะทุกท่านแล้วก็กระจุ๋มกระจิ๋มทางโน้นนะฮะเหลืออีก2 แผ่นแล้วก็กระจุ๋มกระจิ๋มทางโน้น1 2 3 4 5 6มาอีก3 กล่องเนาะมาอีก3 กล่องล่าสุดนะฝนตกนะท่านในขณะเดียวกันนะฮะมองนี่ก็ใส่แต่ว่าเศษดิเอาเศษมาใส่อยู่นี่นะงามคือเก่าล่ะล่าสุดนะเราก็จะเอากับข้าวเนี่ยแบ่งให้ทีมงานนะก๋วยเตี๋ยวเอาไปคนละชุดเอาตกแห้งแล้วเข้าบันนี้ทุกฝนตกแรงนะทุกท่านข่าวด่วนนะตอนนี้ฝนได้ตกลงมาอย่างแรงพี่น้องเอ้ยสั่งเอาเก็บของเทปท่านเลยฝนตกพายานกันแล่นฝนแล้วบัดนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยเอาเก็บของโอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ยตอนนี้ทีมงานช่างก็เข้าร่มซะก่อนอุ้มเอาเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาในร่มตกแห้งเฮ้ยปาดเถอะพักขนาดเลยเจ้าโตฝนตกพี่น้องพักขนาดเลยบัดนี้นี่นะท่านสำหรับใครที่บอกว่าฝนตกใส่หลังคาแล้วน้ำมันจะไม่ไหลคือเก่าพี่น้องเอ้ยฝนตกทุกท่านเลยตอนนี้ทีมงานทำเตาเผาศพนะก็ยังทำไม่เสร็จนะท่านฝนตกใส่ซะก่อนนะครับก็เลยยังไม่เสร็จนะท่านก็มาเก็บของนะท่านเข้ามาในร่มซะก่อนนะตอนนี้ใครจะกลับบ้านก็ยังกลับไม่ได้นะติดฝนอยู่ในกรณีที่ฝนตกแบบนี้เราก็สบายเรามีซาเล้งเนาะท่านฝนตกพี่น้องเอ้ยทีมงานก็เขาร่มซะก่อนนะว่าจะไปอัปเดตนะท่านว่าจะไปอัปเดตเตาเผาศพซะหน่อยฝนตกเสยตกแรงซะด้วยนะท่านไม่ได้ตกเบาเลยแรงเติบอยู่ทุกท่านส่วนตะหนูก็กลับบ้านไม่ได้นะท่านผู้ชมฝนตกนั่งเศร้าเมื่อยวันนี้ทีมช่างเข้ามาข้างในนั่งเศร้าเมื่อยซะก่อนทีมงานเราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวเอากลับกันคนละถ้วยนะท่านได้ก๋วยเตี๋ยวกันคนละถ้วยเลยได้ก๋วยเตี๋ยวกันคนละ1 ถ้วย
เพราะว่ามาดามซื้อมาฝากนะมาดามซื้อมาฝากแล้วท่านก็เลยได้ก๋วยเตี๋ยวนะอ๋อมีลมเริ่มมีลมแล้วเริ่มมีลมขึ้นมาแล้วนะเริ่มเปียกแล้วตรงนี้นี่เริ่มเปียกอ่อนหลอดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาหวังว่ามันจะไม่ตกแรงไปกว่านี้นะเพราะว่าเราจะกลับบ้านก็ได้พี่น้องเอ้ยทีมงานช่างของเราก็นั่งด้วยการมีความหวังนะทุกท่านนั่งด้วยความหวังนะสบายพี่น้องเอ้ยโอ้เย็นสบายผมก็นอนอยู่เปรนะนอนอยู่เปรสบายใจชมส่วนทีมงานเราก็พุ่นละโอ้ตกแรงอยู่นี่เอาการอยู่ได้พี่น้องตกหนักอยู่หนักถึงขั้นทำอะไรไม่ได้เลยแหละโอ้น้ำเริ่มขังแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำเริ่มขังจะน้อยแล้วตกหนักอยู่ได้เนี่ยได้ฝนตกหนักโอ้อากาศเย็นสดชื่นส่วนคนบ้าเห็ดก็กำลังตักนะครับคนบ้าเห็ดกำลังตักเอาข้าวให้กับทีมงานเอากลับนะท่านเอาโอ้ฝนสาดโอเคทุกท่านฝากไว้เท่านี้นะฝนตกแรงขนาดเลยพี่น้องเว้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามข้างในโพธินะโอ้โหตกหนักเลยป้าโธ่โอ้พี่น้องเอ้ยก็ปูนเราน้ำมันไม่หยดใส่บ่เหรอบ่ดังเนาะหน่อยเดียวนะกระเด็นนิดหน่อยตะหนูก็ไปใส่บ่ได้โอ้รถไม่ตะหนูตากฝนได้ตะหนูรถเจ้าปิ้งไก่เจ้าปิ้งไก่อาบน้ำแล้วโอ้ยเริ่มจะเปียกแล้วพี่น้องเฮ้ยเอาโอเคครับทุกท่านทีมงานเราก็เปียกอ่อนหลอดฝากไว้เท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องในโพธินะครับผมสวัสดีครับ